เพื่อนๆที่ทำ YouTube เกี่ยวกับช่องกินอยากมีปกคลิปง่ายๆอย่าพลาดคลิปนี้เลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับกลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut อีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้เอาใจยูทูบเบอร์สายกินอยากจะทำปกคลิปแบบง่ายๆแล้วก็ฟรีๆด้วย CapCut จะทำอย่างไรเดี๋ยวไปดูในคลิปได้เลยครับครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณจากกวางนะครับที่เป็นแบบให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆอยากจะติดตามจากกวางก็สามารถไปติดตามตามช่องทางที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยครับไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับให้เพื่อนๆเปิดไปที่แอป CapCut นะครับจากนั้นเราไปที่คำว่าเครื่องมือแก้ไขรูปภาพนะครับพอกดเข้ามาแล้วครับเขาก็จะมีให้เพื่อนๆเลือกรูปภาพเพื่อทำการตกแต่งนั่นเองครับอันดับแรกนะครับเราก็เลือกภาพที่เราถ่ายมาแล้วก็เอาไปทำปกคลิปนั่นเองเนาะซึ่งผมยกตัวอย่างเป็นภาพนี้เสร็จแล้วเราก็กดแก้ไขเราจะมั่นใจได้อย่างไรครับว่าภาพที่เราเอามาเนี่ยมันตรงกับอัตราส่วนของหน้าปกคลิปของ YouTube ให้เพื่อนๆไปตรงที่คำว่าขนาดตรงนี้แล้วเลื่อนไปด้านล่างครับขวาสุดจะมีคำว่าอัตราส่วน16:9นะครับแตะเข้าไปเพื่อให้มั่นใจนะครับว่าอัตราส่วนของภาพที่เราจะทำนั้นมันพอดีนั่นเองเนาะเสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องครับแนะนำอย่างนี้ครับว่าเพื่อนๆที่ทำยูทูบเบอร์สายกินก็ต้องมีการถ่ายภาพในช่วงการกินไว้โดยมีสัดส่วนของอาหารเนี่ยที่มันอยู่ด้านหน้าใหญ่ๆแล้วก็มีตัวเรามีการ acting กับอาหารนั่นเองครับแต่ว่าผมจะเพิ่มรูปอาหารที่ไปอยู่ข้างหลังภาพอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการย้ำว่าคลิปนี้เรากำลังจะกินอะไรนั่นเองครับก่อนอื่นเลยผมจะทำการลบพื้นหลังภาพนี้ก่อนนะครับให้เพื่อนๆแตะที่ภาพจากนั้นด้านล่างจะมีคำว่า cut out เลือกเป็นแบบอัตโนมัติดูก่อนนะครับสังเกตว่าเลือกเป็นอัตโนมัติจะมีส่วนที่เป็นสีเขียวในการเลือกมันไม่หมดเพื่อนๆสามารถกดดูตัวอย่างตรงนี้ได้ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับเราอยากจะให้เห็นผักเห็นอะไรตรงนี้ด้วยให้เพื่อนๆไปที่คำว่าเลือกตัวเองนะครับเขาก็จะให้เพื่อนๆนะครับทำการระบายเพิ่มเติมไปลักษณะแบบนี้เอาพอประมาณนะครับเสร็จแล้วกดดูตัวอย่างถ้ามันเลยไปนิดหนึ่งนะครับเราก็ใช้ยางลบโดยเราสามารถปรับหัวแปรงขนาดได้ตามต้องการตรงนี้แล้วก็ลบไปเลยครับถ้าลบเกินก็ไปคำว่าเลือกด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับผมลบข้อศอกไปนิดนึงเนาะประมาณนี้เวลาเพื่อนๆทำถ้าสมมุติว่ามันดูยากใช้ 2 นิ้วนะครับขยายเห็นไหมครับขยายแล้วก็ทำการค่อยๆลบนะครับค่อยๆลบไปเลยแบบนี้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าถ่ายฉากหลังมาแบบไหนนะครับถ้าฉากหลังแบบนี้ก็จะตัดยากหน่อยถ้าเพื่อนๆไปถ่ายกับฉากหลังที่มันเป็นพื้นเรียบๆก็จะสามารถตัดง่ายนั่นเองครับเสร็จแล้วก็ใช้ 2 นิ้วย่อลงมาแล้วกดนะครับดูตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าสมมติว่ามันโอเคแล้วเพื่อนๆก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องตรงนี้ได้เลยครับด้านหลังก็จะกลายเป็นสีขาวจากนั้นเดี๋ยวเราไปเพิ่มภาพที่เป็นเมนูที่เรากำลังกินอยู่นี้นะครับให้เพื่อนๆไปแตะที่พื้นที่ว่างจากนั้นด้านล่างเลือกคำว่าเพิ่มรูปภาพเราก็เลือกรูปภาพนะครับอันนี้ก็จะเป็นยำประมาณนี้เสร็จแล้วก็กดเพิ่มได้เลยจากนั้นเราก็ทำการขยายโดยเพื่อนๆแตะที่วัตถุแล้วใช้ 2 นิ้วนะครับในการขยายได้เลยแล้วก็สามารถใช้ 1 นิ้วนะครับเลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนไปเลื่อนมาได้2 นิ้วขยาย1 นิ้วเลื่อนหาตำแหน่งที่ต้องการนะครับแต่สังเกตว่าภาพเนี่ยมันไปทับรูปภาพของเราให้เพื่อนๆเลื่อนลงด้านล่างนี้นะครับจะมีคำว่าลำดับนะครับก็ให้ใช้คำว่าเอาไปไว้ด้านหลังมันจะเป็น1สเต็ปนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเอาไปไว้หลังสุดมันก็จะลงไปล่างสุดที่สมมุติมี10เลเยอร์มันก็จะลงไป10เลเยอร์นั่นเองครับก็จะได้ประมาณนี้เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องเราแตะพื้นที่ว่าง1 ครั้งเพื่อจะการขยายหรือย่อพื้นที่ในการทำงานนะครับประมาณนี้เนาะเสร็จแล้วเราก็มาแตะที่รูปภาพที่เราตัดตอนแรกนะครับผมอยากจะเลื่อนลงมานิดนึง
แล้วก็ขยายหน่อยใช้2นิ้วนะครับขยายผมเห็นตัวคนแบบนี้ผมกะว่าตรงนี้ผมจะใส่ข้อความนะครับเป็นข้อความเกี่ยวกับคลิปนี้นั่นเองเนาะผมก็แตะพื้นที่ว่าง1ครั้งแล้วก็ย่อหาตำแหน่งที่ต้องการจากนั้นไปเพิ่มข้อความไปที่คำว่าข้อความแล้วผมก็พิมพ์ข้อความตรงนี้พิมพ์สัก1อันแล้วก็จัดรูปแบบให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวค่อยคัดลอกแล้วก็เปลี่ยนข้อความกันครับแซบเสร็จแล้วก็ไปที่คำว่าฟอนต์ในที่นี้นะครับผมใช้เป็นคณิต Extra นะครับก็แบบเอียงๆหน่อยเนาะเสร็จแล้วเราก็ไปที่คำว่าสไตล์เพื่อเลือกสีนะครับผมเลือกเป็นสีแดงจากนั้นผมอยากได้เส้นขอบสีขาวผมก็เลือกสไตล์เส้นขอบแล้วก็เลือกสีขาวความกว้างของเส้นขอบก็ตามที่ต้องการจากนั้นผมไปเลือกเงาให้เงาเป็นสีดำเท่านี้นะครับเสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องจากนั้นเราทำการขยายข้อความตามที่ต้องการอย่าลืมนะครับใช้2นิ้วในการขยายเพื่อง่ายและ1นิ้วทำการเลื่อนนะครับย่อขยายอยากจะทำการให้มันเอียงครับผมก็ตรงนี้นะครับหมุนมานิดนึงประมาณนี้ถ้ารูปภาพนี้มันไม่โอเคเราก็แค่แตะนะครับแล้วก็เลื่อนให้มันพอดีแบบนี้แซบเมนูนี้เป็นชื่อเมนูตำตีนไก่อาจจะไม่สุภาพนะครับขออภัยด้วยผมก็ใช้วิธีการคัดลอกนะครับคัดลอกข้อความนี้โดยการแตะตรงนี้นะครับคำว่าคัดลอกหรือมาแตะคำว่าคัดลอกด้านล่างก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เลื่อนหาแตะไป1ครั้งแล้วก็แตะพื้นที่ตรงนี้เพื่อทำการพิมพ์ข้อความนะครับตำตีนไก่อาจจะไม่สุภาพต้องขออภัยด้วยนะครับมันเป็นชื่อของเมนูเนาะจากนั้นเราก็ย่อข้อความลงประมาณนี้ก็จะได้เมนูตำตีนไก่นะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการคัดลอกอีกคันหนึ่งนะครับคัดลอกเพื่อใส่ชื่อช่องของตัวเองตรงนี้ผมก็จะพิมพ์เป็นคำว่าจากกวาง Channel แบบนี้นะครับแล้วเราก็เปลี่ยนสไตล์เป็นตัวหนังสือสีขาวเส้นขอบสีแดงหรือดำก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ทำการดึงไปหาตำแหน่งที่ต้องการแบบนี้แล้วก็ย่อลงให้ตัวหนังสือมันสักเล็กๆน้อยๆหนึ่งนะครับไม่ต้องชื่อช่องให้มันใหญ่ไปแบบนี้เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับเราก็จะได้ตัวหนังสือลักษณะแบบนี้เพื่อเพิ่มเอกลักษณ์ของช่องเราก็ไปใส่โลโก้ของช่องนะครับแตะพื้นที่ว่างแล้วก็เลือกคำว่าเพิ่มรูปภาพจากนั้นก็ไปเลือกโลโก้ของช่องได้เลยนะครับแล้วก็เพิ่มเข้าไปทำการย่อโลโก้แล้วก็เอาไปไว้ตรงตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งอยากจะไว้มุมใดมุมหนึ่งก็แล้วแต่เรานะครับจากนั้นเพื่อความสดใสของภาพนะครับเราจะไปปรับสีภาพให้มันดูสดขึ้นนะครับให้มันดูสีแบบเกินจริงหน่อยหนึ่งก็แตะที่ภาพแล้วมาที่คำว่าปรับแก้ผมจะใช้อิ่มสีเป็นหลักนะครับให้มันดูอิ่มหรืออาจจะเป็นเปิดรับแสงเพื่อให้มันดูสว่างขึ้นตรงนี้นะครับค่อยๆปรับไปเน้นอิ่มสีนะครับกับความคมชัดให้มันดูมีความคมชัดยิ่งขึ้นด้านหลังก็ทำเช่นเดียวกันนะครับแตะภาพด้านหลังแล้วก็ปรับแก้ความอิ่มสีตรงนี้ปรับไปนะครับถ้าเราอยากจะเพิ่มมิติให้ภาพคนข้างหน้ามันมีความตัดกันกับภาพข้างหลังสักเล็กน้อยเราจะไปเพิ่มแกรเดียนนะครับให้เพื่อนๆไปที่คำสั่งสติ๊กเกอร์นะครับแล้วก็ไปหมวดทั้งหมดตรงนี้นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างครับหาแกรเดียนที่เป็นสีดำอันตัวนี้นะครับแตะเข้าไป1ครั้งก็จะเป็นแถบสีดำๆนะครับให้เพื่อนๆขยายแล้วก็ดึงขึ้นไปหน่อยแบบนี้เสร็จแล้วก็ให้มันไปอยู่ลำดับนะครับอยู่ลองเอาไปไว้หลังสุดมันเห็นเราเอาไว้ข้างหน้านิดนึงเห็นแบบนี้ครับก็ประมาณว่าให้มีตัวคนแล้วก็มีสีดำมากลืนภาพหลังมันจะได้มีความตัดกันลักษณะแบบนี้ภาพก็จะได้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับเมื่อโอเคทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดส่งออกด้านบนนะครับเสร็จแล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับเสียดายอย่างหนึ่งนะครับว่า CapCut เวลาตัดต่อภาพเน้นนะครับว่าตัดต่อภาพหรือเครื่องมือแก้ไขรูปภาพเมื่อทำเสร็จแล้วมันไม่ได้บันทึกโปรเจกต์นะครับเราก็ต้องทำใหม่ทั้งหมดนั่นเองครับเดี๋ยวไปดูผลงานของเราสักเล็กน้อยครับ
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการทำปกคลิปเอาใจยูทูบเบอร์สายกินลักษณะการทำที่ง่ายๆแบบนี้นะครับลองเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ